สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the Coding Session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน routing ข้างใน React หลายหน้าในอินเทอร์เน็ตมีหลายหน้า or มีหลาย web pages มีหลายหน้าข้างในเว็บไซต์มี home page มี about page มี services มี contact แต่แค่อยากแสดงว่าใช้ routing basic ธรรมดา or basic ข้างใน React และใช้ packages อะไรครับที่เด็กผมสั่งโปรเจกต์ที่เด็กเป็นธรรมดามีแค่ app.js แบบนี้และมีแค่ h1 ข้างใน div tag h1 learning routes in React ผมลบไฟล์อื่นๆมีแค่ index.js ธรรมดาและมี app.js ยังไม่เปลี่ยนไปอะไรแค่เปลี่ยนไปข้างใน function app แค่เปลี่ยนไปนี้แค่นั้นครับและผมจะติดตั้งReact Router DOM package so ข้างในนี้จะ npm install react router dom react router dom คืออะไรครับเป็น package ใช้ routing และ routes และ links ด้วยครับและหลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้วิธีใช้นี้อย่างไรครับ so first and foremost เราจะที่เด็ก install react router dom so ข้างใน CLI ของเราเจอแค่ npm install react router dom แค่นั้นครับและมีข้างใน project setup routing ของเราครับ so hit enter และอันนี้จะ download และหลังจากจะ download ข้างใน package จะ JSON จะมี react router dom ที่นี่ครับ so make sure you have react router dom ข้างใน package JSON และข้างใน project ของเราติดตั้งได้ครับ so ข้างใน project ของเราจะแค่ไปถึงdocumentation ที่นี้มี first example basic routing โอเค so มีทั้งหมดนี้จะแค่ copy and paste นี่ไม่ต้องดูแลเกี่ยวกับผมจะอธิบายว่าข้างในนี้ import คืออะไรและอธิบายว่าใช้ฟังก์ชันนี้คืออะไรและอธิบายว่าทั้งหมดข้างในนี้แค่ลบทั้งหมดนี้ so ข้างใน app.js มีแค่สายที่เด็กและหลังจากนั้นจะ paste ทั้งหมดข้างในนี้และ save ได้ครับและหลังจากนั้นไปถึง React app ของเราoh wow okay มี home มี about มี users so ผมจะเพิ่มนี้ so home about และ users oh wow okay มีหลายสิ่งที่เกิดด้วยกันเมื่อไรเจอตี home มี home ที่นี่ครับและ URL จะเปลี่ยนไปด้วยครับจะไปถึง about เปลี่ยนไปที่นี่และมี about ที่นี่ครับและมี users เปลี่ยนไปที่นี่และ users ที่นี่ครับอันนี้ทั้งหมดรวมอย่างไรครับ so ข้างในโค้ดของเราครับที่เด็กมี export default app อันนี้เราชัดเจนแล้วครับถ้าเกิดว่าเราอยาก export default ใส่ข้างล่างที่นี้ได้ครับแต่ว่าในตัวอย่างเช่นนี้มี export default function app โอเค cool หลังจากนั้นมี return โอเค cool หลังจากนั้นมี router ที่นี้ครับ router คืออะไรครับและทั้งหมดนี้ wrap ข้างใน router function ที่นี้ครับ so ทั้งหมดโค้ดนี้ wrap ข้างใน router เป็นวิธีของใช้ route นี้กับ link นี้ so เมื่อเราจะตี link นี้เหมือนกัน anchor tag ข้างใน JavaScript so เหมือนกัน ahref แบบนี้อันนี้เหมือนกันข้างใน JavaScript ข้างใน React หรือข้างใน HTML จะเขียนแบบนี้ข้างในReact เขียนแบบนี้ครับ so very subtle difference but very similar we're going to use เราจะใช้ไม่ได้ใช้ anchor tag หรือกับ href จะใช้ link so I'm going to comment that out and put this จะใส่ข้างบนที่นี่มี list item มี unordered list มี nav element มี div element อันนี้ทั้งหมดคือ HTML ก็ได้ครับและที่นี่ก็สำคัญมากและหลังจากนั้นข้างในนี้อันนี้แถวนี้เป็นวิธีไม้ครับอันนี้คือสำคัญมากแล้วก็อธิบายว่าจะเกิดอะไรครับทีเด็กผมจะลบ switch so I'm going to get rid of switch จะลบนี้และแค่ว่าอธิบายว่าอันนี้จะเกิดอะไรข้างในนี้ครับ so I'm going to just save this และจะไปที่นี่ oh no what's happening now จะไปถึง home และหลังจากนั้น about และหลังจากนั้น users oh wait a second ทำไมมีสองด้านสองอย่างที่นี่ครับมี users และมี home ที่นี่ that's really weird ทำไมครับเพราะว่า switch มีวิธีของแสดงว่าแค่อยากใช้หนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้ครับแค่อยากใช้หนึ่งสิ่งที่
เลยถ้าเกิดว่าจะไปถึง home matches แค่นี้แค่ route นี้ครับ so home matches this so ถ้าเกิดว่าผมจะคลิก home ไปถึง slash และ forward slash เท่ากัน link นี้ครับ so จะไปถึง home ที่นี้และ home ที่นี้ที่ไหนที่นี้ครับโอเค cool so อีกหนึ่งครั้งครับ home จะคลิก link นี้และ route ถึงพยายามหา route ที่ไหนครับและ route path เท่ากันนี้และหลังจากเท่ากันนี้จะควรไปที่ไหนควรเรียก function home และ function home จะเรียกว่า or return อะไรครับ return home ที่นี้ครับโอเค cool so switch จะทำอะไรบ้างครับ so ถ้าเกิดว่าเราใส่ switch อีกครั้งครับโอเค now ไม่มี users home ไม่มี about home ไม่มีอะไร home ข้างในนี้ so ผมจะลบ switch อีกครั้งและแสดงว่าจะเกิดอะไร so มี home แสดงอีกหนึ่งครั้งครับเพราะว่าเราจะไปถึง about โอเคเราไปถึง about ที่นี้และ about ควรไป logically ควรไปที่นี้ใช่และ about มี forward slash ข้างใน path ด้วยครับแล้วก็จะ match ที่นี้ด้วยแล้วก็แสดงว่า about และแสดง path นี้ครับ so มี2วิธีถ้าเกิดว่าไม่อยากทำอีกทำนั้นเขียนว่าคำศัพท์ exact ที่นี้ครับเขียนว่า exact ที่นี้และ home จะลบไปและมี about และมี users และมี home แค่นั้นครับ so that's one way to do it แต่ว่าเป็นวิธีง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ let's say เราอยากใช้ default route ผมจะเขียนอีกหนึ่งที่นี้และเขียนว่าerror or 404 not found or not found so ผมจะสั่ง not found route และจะเขียนว่า path ที่นี้คือ star และหลังจากนั้นผมจะสั่ง not found ข้างล่าง so ถ้าจะเขียนว่า not found และเขียนว่า error 404 not found okay whoops 404 not found there we go there we go so ที่นี่แสดงทั้งสองนี่อันนี้คือ wildcard route this is a wildcard route if the route doesn't exist display this route oh no แต่ว่ามีปัญหาถ้าเกิดว่าเราไปถึง home จะ match ที่นี้และ home จะ match ที่นี้ด้วยครับ cause อันนี้คือ wildcard จะ match ทั้งหมดใช้แค่ return หนึ่ง route อย่างไรครับใช้วิธีของ switch so switch จะ return แค่หนึ่ง route so in here let's change that up and หลังจากนั้น error 404 ลบไปแล้วครับจะไปถึง about ไปถึง users ไปถึง home และหลังจากนั้นไปถึง ASDF ไม่มีอะไร ASDF hey error 404 not found cool แต่ไม่มีข้างใน link ที่นี้ครับ sweet okay so อันนี้เราจะตี link ข้างบนอันนี้คือ href อันนี้ข้างใน nav ของเราข้างบนและ link ถึง switch ที่นี้ครับและหลังจากนั้นจะเรียก function ที่นี้ครับ so breakup นี้ได้ครับและวิธีของ breakup นี้อย่างไรครับส่วนมากจะเห็นว่า pages และ components alright so ข้างในนี้ก่อนนั้นผมอยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ข้างบนและไม่มี exact แค่อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าไม่มี switchและไม่มีอะไรแบบนั้น so let's just do this so now we have ASDF แสดงว่า home and 404 not found ถ้าเกิดว่าไปถึง about มี home about and error 404 not found เพราะว่ามี3 match ที่นี่ครับถ้าเกิดว่าจะไปถึง about มี about ที่นี่และจะ match about และ match นี้และ match wildcard ด้วยครับ so match นี้ match นี้และ match นี้ users จะ match นี้และนี้และ match users จะ match home และ wildcard ด้วยครับ so ทั้ง3จะ match กับ users so ถ้าเกิดว่าอยาก
ทำฟังก์ชันแบบนี้ข้างในเว็บเพจถ้าเกิดว่าอยากโหลด2เว็บเพจด้วยกันใช้วิธีแบบนี้ได้ครับใส่ข้างบน switch และไม่มีปัญหาและข้างในสถานการณ์ของเราอยากใช้switch แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ exact ทีนี้สมัคร exact บนทั้งหมด link ได้ครับ so exact and exact แต่ว่ามีปัญหาทีนี้ข้างล่างไม่มี exact so จะแสดงว่า error 404 not found ทุกครั้งเพราะว่าไม่อยากใช้ wildcard exact แบบนี้ใช้ wildcard เพื่อทั้งหมด variations ข้างในนี้ครับ so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า ASDF อยากใช้ 404 not found โอเคอันนี้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า exact oh no จะมีปัญหาที่นี่ครับ so there we go จะแสดงว่าทั้งสองวิธีที่นี่ครับ so exact path on wildcard doesn't really work ไม่ทำงานถูกต้องครับ alright so ก็ใช้ switch ข้างบนแค่ return 1สิ่งที่1 route จากรายการนี้ครับ okay so that's what's ideal is switch แล้วก็หลังจากนั้นมี route ถึง destination คืออะไร so route to destination and route to destination ถ้าเกิดว่าอยากใช้ exact หรือไม่อยากใช้ exact แล้วแต่คุณครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ exact จะ match multiple และถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ match multiple ใช้ switch so multiple combinations in here และไม่รู้ใช้วิธีอย่างไรข้างในโครงการของคุณแต่ว่ามีหลายวิธีข้างในนี้เพื่อแสดง routes okay so ทีแรกเราสร้าง route destination ของเราครับมีหน้า home มีหน้า about มีหน้า users และมีหน้า not found และข้างบนมี href links navbar so จะทำอะไรบ้างครับจะสร้าง navbar จาก bootstrapสร้าง navbar ใน bootstrap so เราจะ maker source pages และข้างใน pages folder just on navbar so touch source pages app nav.js okay cool app nav.js ที่เด็กจะลบจากที่นี้ so ลบจากที่นี้ได้ครับ so we can take out this whole entire nav section here x that out และข้างใน app nav.js export default function app nav และ return และข้างในนี้ใช้ div และใส่ทั้งหมด nav ข้างในนี้ครับได้และ save นี้และข้างใน app.js import app nav ได้และข้างบน import app nav alright cool oh no link is not defined link is not defined link is not defined line 8 12 and 15 link มาจากที่ไหนครับ perfect now ตอนนี้จะแสดงว่าใช้ react router dom บนเกี่ยวกับอะไรครับไปถึง app.js และข้างบนจะจำเป็นต้อง import link มาจากที่ไหนครับ import link ทำไมใช้ curly braces เพราะว่าไม่มี default file จาก link แค่มี default ธรรมดาจาก react router dom alright so save นั้นให้มี home users and about ที่นี้ครับ perfect so ใช้ functionality ข้างบนข้างใน app nav so let's clean this file up a little bit ทำความสะอาดนิดหน่อยเพราะว่าดูน่าเกลียดนิดหน่อย and there we go that looks better alright perfect so now we have our links me home me about me users okay cool ข้างใน app.js ลบ app จากที่นั้นครับและมี switch ลบจากที่นี้ได้ไหมครับได้ครับ so we can go to touch source pages and app routes.js และข้างใน app routes.js จะลบทั้งหมดนี้ control x ลบนั้นและข้างในนี้ export default app routes ก็ต้องครับ function app
routes และข้างในนี้ return อะไร paste ทั้งหมด switch นี่ครับโอเคและแก้ปัญหานั้น awesome we have our route และจำเป็นต้อง import เยอะมากข้างในนี้เพราะว่ามี switch มี route และมี home ด้วยครับ home มาจากที่ไหนครับ so ตัวอย่างเช่น import จาก react router DOM switch route และ react router DOM alright และถ้าเกิดว่าผมจะ save ที่นี้ครับจะมีปัญหาพยายามถ้าเกิดว่าจะพยายาม import ข้างใน app.js ครับ so let's try and import it here and we'll see the errors one by one เราจะเห็น error one by one and we can import app routes และข้างบนมี import app routes และ refresh ที่นี้ hey home is not defined about is not defined users is not defined and not found is not defined okay so touch source pages / home.js about.js oops ขอโทษนะมี users และมี not found okay cool so ลบนี้ขอโทษนะ delete this one okay so function home copy that ไปถึง home และ export default function home และข้างใน app.js มี about export default function about และ app.js users มี users export defaultและล่าสุดมี not found และ not found okay และข้างใน app.js มี app routes และข้างใน app routes แค่จะไม่ต้อง import home import about import users และ import not found so import home import about import users import not found okay cool all right refresh me home about the users oh ข้างใน app.js มีอะไรครับมีแค่ and I'll move this comment to our routes ข้างบน switch เพราะว่า switch looks through its children routes and renders the first one that matches the current URL so แค่อยากแสดงว่า comment นี้อะไรครับweird okay so home about and users ทั้งหมดยังมีถูกต้องครับ and finally the final one is this router component ลบ link จากที่นี้ลบ route จากที่นี้ลบ switch จากที่นี้ so ลบทั้ง3จากที่นี้ได้ครับและหลังจากนั้นมี browser router as router ส่วนมากจะเห็นว่ามีข้างใน app or index.js so ผมจะลบนั้นไปถึง index.js และ import ข้างใน index.js และข้างใน index.js ส่วนมากจะเห็นว่ามี router และ wrap router กับ app แบบนี้ครับ so we have react strict mode ถ้าเกิดว่าอยากลบ react strict mode แล้วแต่คุณครับอันนี้ใช้ใน development ไม่มีสำคัญข้างใน production และ router app และ router wrap ทั้งหมดนี้อันนี้คือ listener เพื่อทั้งหมดข้างในฟังก์ชันนี้และจะฟังเกี่ยวกับ app nav links จะฟัง link แล้วก็หลังจากฟัง link จะส่งให้ถึง route ที่นี้ครับ alright so ทำให้อย่างไร wrap app function แบบนี้ so if we save this here และข้างใน app function ที่นี้ลบ router จากที่นี้มีแค่ div มีแค่ app routes แค่นั้นครับ so if we save that again มีปัญหาน้อยที่ไหน oh whoops got an extra one there somehow
and then we have home, about, and users และถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง link ไม่มี ASDF hey error 44 not found very cool so that's basic routing ยังไม่คุยเกี่ยวกับ detailed links or passing information หลังจากนี้ไม่ dynamic routing ยังไม่ทำแต่อยากแสดงว่า basic routing ทำให้อย่างไรครับแล้วก็ใช้วิธีของ pages อย่างไรครับและตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีพนักงานมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับ about page มีคนมี responsibility เกี่ยวกับ home page มีคนอื่นมี responsibility เกี่ยวกับ users page ไม่ต้องทั้งหมดด้วยกัน edit หนึ่งไฟล์นี้แยก responsibility ได้ครับ so now we can have about somebody responsible for about มีคน responsible for home มีคนอื่น responsible เพื่อ back end routing ของแอปของเราครับและข้างในFirebase เลยถ้าเกิดว่าอยากติดตั้งกับFetch APIs และใส่อื่นๆใส่ข้างใน routes ได้ครับและหลังจากนั้นเพิ่มข้างใน link so ถ้าเกิดว่าจะมี link จะจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน app route ส่วนมากจะเห็นว่าทั้งสองนี้ switch and routing ด้วยกันข้างใน nav ด้วยแต่ว่าส่วนมากจะเห็นว่าแยกด้วยครับ so แล้วแต่คุณแล้วแต่ขึ้นกับกลุ่มของคุณใช้วิธีอย่างไรครับและข้างในสถานการณ์นี้แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรเพื่อ basic routing และหลังจากนี้จะแสดงว่าใช้ advanced routing อย่างไรครับและร่วมกับ bootstrap react navbars อย่างไรครับและหลังจากนั้นจะสร้าง CRUD application create retrieve update delete application ในอนาคตครับ alright with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและถ้าเกิดว่ามีสับสนดูวิดีโอนี้อีกครั้งครับเพราะว่าเราแค่ copy นี้จาก React Router DOM และหลังจาก copy นี้แค่แยกส่วนโดยส่วนข้างในไฟล์อื่นและแสดงว่าใช้รวมทั้งหมดอย่างไรครับ so basically started everything in the app.js และหลังจากนั้นมี app nav มี app routes และข้างใน app nav มีแค่ links และ app routes มีทั้งหมด heavy lifting เกี่ยวกับหน้าอื่นที่ไหนครับ alright so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody